ใครเคยมีปัญหาเครื่องปรุงแข็งตัวมั่งไหมคะบางทีเราเปิดใส่ลมไว้อย่างเงี้ยนะคะหรือว่าแบบเราเปิดแล้วปิดไม่สนิทนะคะทุกคนแก้ปัญหาง่ายๆนะโดยการที่เราเอาไปแช่ในตู้เย็นนะคะทุกคนทิ้งไว้ประมาณสักวันหนึ่งหรือยังไงก็ได้นะคะเพราะว่าตู้เย็นอ่ะมันจะดูดความชื้นนะคะมันจะทำให้ความชื้นหายไปนะคะแล้วน้องก็จะกลับมาร่วนแล้วก็ตักได้ง่ายเหมือนเดิมนะคะแต่อะไรที่มันแฉะมากเกินไปแล้วนะคะก็อาจจะช่วยไม่ได้นะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะ